ประกาศจากกรมอุตุนะครับเมื่อตอน4 โมงเย็นนะครับตอนนี้พายุโซนร้อนซูริกได้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งที่เมืองกวางตรีประเทศเวียดนามแล้วนะครับแล้วก็คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดิเพรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับนะครับส่งผลให้ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกภาคใต้มีฝนตกหนักถึงหนักมากสลับกับมีลมแรงในช่วงวันที่19 ถึง 23 กันยายนนี้จังหวัดที่ได้รับผลกระทบนะครับวันที่19 ถึง 20นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นหนองคายนะครับบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารเลยอุดรธานีหนองบัวลำพูชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคาม101นะครับแล้วก็จังหวัดถัดมาที่รับผลกระทบคือวันที่20 ถึง 21นะครับก็ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของจังหวัดแพร่นะครับน่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยจังหวัดตากนะครับส่วนจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์เนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบบ้างนะครับก็เตรียมตัวรับมือด้วยนะครับ